วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ปัชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำฟรุตเค้กค่ะเค้กคริสต์มาสสูตรเค้กนุ่มๆใส่ผลไม้แห้งหอมอร่อยสูตรนี้ไม่ใส่เหล้ารำเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเตรียมน้ำส้มก่อนค่ะจะใช้เป็นส้มสายน้ำผึ้งเพื่อนๆจะใช้ส้มยี่ห้อไหนก็ได้จะใช้ส้ม2ลูกค่ะน้ำหนักประมาณ120 กรัมเราคั้นน้ำส้มเพื่อที่จะนำไปแช่ผลไม้แห้งค่ะคั้นเอาแต่น้ำนะคะจากนั้นแจ็คก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็จะพักน้ำส้มไว้ก่อนต่อไปเราก็มาเตรียมผลไม้ค่ะใช้เป็นผลไม้แห้งแจ็คก็จะมีลูกเกดแครนเบอรี่กีวีแล้วก็มะละกอค่ะเพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะจากเลือกที่มีสีสันสวยงามมีทั้งสีเขียวสีแดงเพื่อให้เข้ากับธีมคริสต์มาสค่ะจากนั้นเทน้ำส้มลงไปในผลไม้แห้งคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราจะแช่ผลไม้แห้งไว้อย่างน้อย1 คืนในตู้เย็นใส่ช่องธรรมดาเลยนะคะไม่ต้องใส่ช่องฟรีซค่ะหลังจากแช่ผลไม้ไว้1 คืนแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็มาเตรียมลงมือทำกันเลยเริ่มจากแจ็คร่อนแป้งไว้ก่อนก็จะมีแป้งเค้กผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะร่อนแป้งรวมกันแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปแจ็คก็จะมาเตรียมไข่ค่ะสูตรนี้แจ็คใช้ไข่3 ฟองเป็นไข่ไก่เบอร์ 2ค่ะตอกไข่ใส่รวมกันแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปจากนั้นคนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีจากนั้นก็พักไข่ไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเราก็มาตีเนยกันเลยค่ะจะใช้เป็นเนยเค็มเป็นเนยที่ยังมีความเย็นค่ะแต่ไม่แข็งจนเกินไปตัดแบ่งเนยเป็นชิ้นเล็กๆจะได้ตีง่ายจากนั้นเราก็จะตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวค่ะถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ใส่เกลือเพิ่มนะคะตีเนยให้อ่อนนุ่มดีแล้วจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะทุกครั้งที่หยุดเครื่องจะปาดชามผสมนะคะเค้กจะได้ไม่เป็นไตจากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะแล้วก็ตีส่วนผสมของเนยและน้ำตาลให้เข้ากันตีให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ไข่ที่เราตีรวมกันไว้3 ฟองจากนำมาเทใส่ทีละน้อยแล้วก็เปิดเครื่องตีให้ส่วนผสมเข้ากันเมื่อตีส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นเทไข่ใส่ลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันต่อตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆจนกระทั่งไข่หมดใส่ไข่ในขั้นตอนสุดท้ายส่วนผสมอาจจะมีเหลวบ้างไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปเขาก็จะเข้ากันดีค่ะตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเหมือนเดิมต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะแต่ก่อนที่จะใส่แป้งเรามาดูผลไม้ที่เราหมักไว้นะคะนำมาเทออกค่ะให้เสด็จน้ำแล้วก็น้ำที่ได้จากที่เราหมักอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเก็บไว้ก่อนของแจ็คมีเหลือน้อยมากค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนำผลไม้ที่เราหมักไว้มาคลุกเคล้ากับแป้งนะคะตักแป้งที่เราร่อนไว้ค่ะส่วนหนึ่งมาคลุกเคล้ากับผลไม้จะช่วยให้ผลไม้ไม่กองไปอยู่ที่ก้นเค้กนะคะแนะนำว่าอย่าคนนานไม่งั้นแป้งจะหายหมดแป้งที่เหลือนำไปเทใส่ส่วนผสมของเนยค่ะแล้วก็ใช้ไม้พายค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปก็ใส่นมค่ะวันนี้จะใช้เป็นนมข้นจืดเพื่อนๆจะใช้นมสดก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมเนียนเมื่อส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะใส่ผลไม้ที่เราคลุกเคล้ากับแป้งไว้เทใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นค่ะก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์เค้กกันเลยค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์ขนาด7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ค่ะจากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วก็เทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆจะใส่ถั่วหรืออัลมอนด์ลงไปด้วยก็ได้นะคะจะได้เยอะๆวันนี้แจ็คไม่ได้ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบจากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยค่ะ
แจ็คอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมแจ็ควางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ45นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วน้ำที่เหลือจากการหมักผลไม้นำมาทาให้ทั่วหน้าเค้กเลยค่ะนำมาทาตอนที่เค้กยังร้อนๆอยู่ได้เลยนะคะจากนั้นแจ็คก็จะพักเค้กไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเดี๋ยวแจ็คจะพักเค้กไว้ในตู้เย็น1คืนค่ะโดยการนำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็แรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารปิดให้มิดเลยค่ะแล้วก็วางไว้ในพิมพ์เค้กเดิมเสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นค่ะแจ็คแช่ช่องธรรมดาเลยนะคะไม่ต้องใส่ช่องฟรีซค่ะหรือถ้าเพื่อนๆรีบจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่เพื่อความฟินความอร่อยจะขอแช่ไว้อีก1คืนนะคะฟรุตเค้กไม่ใส่เหล้ารำสูตรนี้แต่ใช้วิธีการแช่ด้วยน้ำส้มแทนเนื้อนุ่มฉ่ำอร่อยมากค่ะใช้เวลาถึง2วัน2คืนเลยนะคะกว่าจะได้ชิมแต่เมื่อทำเสร็จแล้วก็คุ้มค่าความอร่อยค่ะเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีไอเดียเค้กคริสต์มาสลองทำฟรุตเค้กสูตรนี้ดูสูตรฟรุตเค้กไม่ใส่เหล้ารำเด็กๆทานได้ค่ะไม่ต้องแช่ผลไม้นานด้วยค่ะแค่1คืนก็พอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ